นอนอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกก็มีอะไรอะมาปะที่หน้าก็เลยเหมือนแบบตั้งจิตแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูอะปึ้งเห็นเป็นผมอะห้อยมาจากเพดานเห็นเลยเป็นผมยาวๆสีดำอะมาปะหน้าเราอยู่เงี้ยไม่ใช่ขนลุกรู้สึกตัวอีกทีอะมีคนมาทำอย่างเงี้ยอันนี้ฉันนะสวัสดีค่ะ Betty Story ในวันนี้จะเป็น EP ที่ 2ที่เราจะมานั่งเล่าเรื่องผีกันคนที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้คือคนที่หน้าเหมือนผีที่สุดที่ได้ทำมาได้ไม่ใช่อ่ะให้ปล่อยคลิปแบบนี้ป่ะเนี่ยนะวันนี้แต่งหน้ามาแต่งหน้าผีเหรอไม่แต่งหน้าผีเหมือนปะเขาบอกว่าให้เปิดคลิปเลยว่าคือคนที่เจอผีบ่อยมากบ่อยจริงแต่ว่าไม่อยากจะยอมรับความจริงอะว่ามันคือผีอะแบบพยายามเถียงแบบหาเหตุผลกับตัวเองว่าสิ่งที่เราเจออะแม่งไม่ใช่ผีเราคิดไปเองอะไรเงี้ยเอาแบบเอาเรื่องตั้งแต่ตอนเด็กเลยครั้งแรกได้ไหมครั้งแรกจำได้ไหมที่เจอตอนนั้นเท่าไหร่ครั้งแรกน่าจะประมาณ13-14ประมาณเนี้ยกำลังแบบเพิ่งแยกห้องนอนกับที่บ้านขึ้นไปนอนห้องตัวเองชั้น2บ้านเป็นตึกไม้2ชั้นตัวเองอ่ะขึ้นไปนอนชั้น2คนเดียวก็นอนแล้วก็ช่วงนั้นทะเลาะกับแม่บ่อยเพราะว่ามันเป็นแบบช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบวัยรุ่นแบบดื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคุยกับที่บ้านเลยอยู่คนเดียวนอนอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกก็มีอะไรอ่ะมาปะที่หน้าแบบอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่เท่าไหร่เป็นคนขี้เศร้าไงก็นอนต่อสักพักรู้สึกอีกแล้วว่ามันมาโดนอีกแล้วก็เลยเหมือนแบบตั้งจิตแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูอะปึ้งเห็นเป็นผมอะห้อยมาจากเพดานเห็นเลยเป็นผมยาวๆสีดำอะมาปะหน้าเราอยู่เงี้ยไม่ใช่ขนลุกจริงๆจริงๆเลยรู้ได้ขนลุกคอเลยปะอย่างงี้ปุ๊บก็หลับตาไปแล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่จริงอันเนี้ยฉันฝันแล้วก็ไม่รู้ว่าหลับตาไปนานแค่ไหนอะแล้วก็พูดกับตัวเองว่ายังไงกูต้องรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่กูเห็นน่ะเขาคือใครคือใครใช้คำว่าคือใครเลยนึกในใจว่ารู้แล้วว่าเป็นผีเหรอกูนึกในใจว่ากูขอรู้หน่อยว่ามึงเป็นใครมึงมาทำแบบนี้กับกูได้ยังไงแล้วก็เลยลืมตาไปอีกครั้งหนึ่งเห็นเป็นหน้าคนนะมีผมลงมาอยู่ตรงเราอุ้ยพูดคนลุกแต่ว่าหน้าเรียบเหมือนกระดาษอะแล้วหน้าเขาอยู่สูงมาหรือว่าอยู่ใกล้กับเราเลยอยู่ตรงเพดานเหมือนเพดานแล้วคอแล้วก็หน้าแล้วก็ผมลงมาที่เราจำได้เลยติดตาเลยจริงๆแล้วบ้านเป็นบ้านไม้2ชั้นแล้วทำไงก็เลยคิดในใจหลับตาไปใหม่ว่าไม่จริงถ้ามีจริงขอเห็นอีกรอบนึงลืมตาไปเห็นเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยผมอะมันป่าอยู่งี้ใช่ไหมพัดลมเปิดสายอะแล้วพัดลมก็ปัดฟูดแล้วผมอะก็ปลิวขึ้นไปฟูดฉิดบนเพดานอะแล้วเห็นแต่หน้าเรียบๆอะหรือว่ากูเป็นไงกูไม่สามารถพูดอะไรได้เลยตอนนั้นอะตกใจขั้นขีดสุดอะแบบแล้วก็คิดว่าตัวเองอะจะหลับตาให้นานที่สุดแล้วก็หลับตาไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่อะแต่ลืมตาอีกทีอะคือเช้าแล้วไม่หลับหรอรู้สึกว่าหลับไม่หลับแต่ว่าไม่กล้าขยับนอนนิ่งๆอยู่แบบนั้นอะตื่นลงมาเราให้แม่ฟังอะเส้นเลือดฝอยในตาแตกช็อกมันคืออาการช็อกถูกต้องไหมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคืออะไรแม่ก็พาไปหาหมออะไรเงี้ยก็เหมือนต้องไปคุยกับจิตแพทย์อะหรอกูหลอนไปเลยเพราะว่าเหมือนเขาตอบโต้ทุกอย่างที่กูคิดในใจอ่ะอันนั้นคือครั้งแรกที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละผีมันมีจริงคิดว่ารู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครเนี่ยแหละคือคำตอบเพราะไม่เห็นหน้าเขาก็ติ้งในใจว่าก็คงเป็นเจ้าที่คิดว่าเป็นเจ้าที่ก่อนเจ้าที่ดุขนาดนั้นเลยหรอบ้านเป็นคนจีนอ่ะก็จะมีรูปบรรพบุรุษใช่ป่ะซึ่งรูปบรรพบุรุษมีแต่ผู้ชายอยู่ทางตรงขึ้นบันไดอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยเขาคงเป็นเจ้าที่เจ้าทางไม่ใช่ญาติเราเพราะถ้าเป็นญาติเราจริงๆอ่ะเขาคงไม่มาทำแบบนี้กับเราก็เงียบไปไม่เจออีกพักใหญ่เลยผ่านไปประมาณแบบปีนึงได้ก็นอนอยู่เนี่ยแหละหัวเตียงจะมีชั้นไม้อยู่อย่างเงี้ยได้ยินเสียงเหมือนคนหยิบของที่ชั้นแก๊กแต่ปิดไฟนอนอยู่ก็เลยรู้สึกว่าหนูหรือเปล่าก็ลืมตาขึ้นมาหันไปมองมันมืดมองไม่เห็น ก็หลับต่อสักพักก็แก๊กเหมือนคนลื้อของอีกก็เลยนับ 1-3 แล้วลุกไปเปิดไฟของอ่ะอยู่ที่เดิมไม่มีการขยับแต่เสียงนั้นมาจากไหนอ่ะก็ติงแล้วใช่ป่ะก็คิดว่ารอดแหละฉันรู้แล้วว่ารอบเนี้ยเขาไม่มาเป็นตัวให้ฉันเห็นก็เลยปิดไฟแล้วก็เอียงตัวกำลังจะไปนอนปึ้งที่เดิมเฮ้ยที่เดิมแบบเดิมหนูขนคอกูรู้เลยที่เดิมแบบเดิมจนกูบอกกูไม่ไหวแล้วกูคิดในใจว่าไม่ไหวแล้วหนูทำอะไรผิดขนาดนั้นหนูจะไม่ไหวแล้วนะกับสิ่งนี้ที่หนูเห็นน่ะพอก่อนได้ไหมแล้วก็หลับตาอยู่งั้นเหมือนเดิมเลยตัดสินใจเล่าให้ทุกคนในบ้านฟังจนไปถึงยายก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อพอดีว่ายายอ่ะไปดูพระมาแล้วเขาบอกว่ามีน้องสาวจากชาติที่แล้วอ่ะตามยายมายายก็เลยไปซื้อรูปปั้นแล้วอัญเชิญเขามาอยู่ในรูปปั้นและที่สำคัญเดิน
นมาข้างหลังห้องหิ้งนั้นอะอยู่หลังห้องกูเอ้าแปะอยู่หลังห้องกูแล้วหลังห้องกูอ่ะคือห้องที่ต่อเติมมาจากกำแพงบ้านแปลว่ามันยื่นออกมานอกตัวบ้านเป็นทาง3 แพร่งเป็นรูปปั้นผู้หญิงชื่อยายรอดตั้งชื่อให้เขาด้วยอัญเชิญมาเลี้ยงที่บ้านยายคะถ้ายายดูนะอย่าหาทำอัญเชิญมาเลี้ยงที่บ้านและให้หวยแม่นมากก็เลยตั้งหิ้งติดไว้กับห้องกูแล้วก็เอาของเส้นไหว้เขาทุกนี้มีคนอยู่ไหมห้องนั้นไม่มีแล้วค่ะเพราะกูอ่ะก็ไม่อยู่บ้านเลยไงจ๊ะสาเหตุที่ฉันออกมาอยู่ข้างนอกตั้งแต่เด็กก็เพราะยายรอดก็เพราะว่าฉันไม่อยากเจอสิ่งเหล่านี้เพราะบ้านตึกบ้านน่ะก็คือ60 กว่าปีแล้วก็ผ่านไปรู้สึกว่าฉันคงไม่เห็นอีกเพราะก็ไปยกมือไหว้ว่าไม่อยากเห็นแล้วเพราะประสาทจะเสียแล้วเวลาผ่านไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนั่งรถไฟปุ๊บอันนี้น่าจะประมาณอายุสัก16-17นั่งมองหน้าต่างข้างนอกมีอะไรขาวๆไม่รู้แวบหนึ่งกลางวันเหรอกลางคืนรถไฟฟรีแล้วก็นั่งเที่ยว4 ทุ่มจะถึงเที่ยงคืนก็เห็นอะไรแวบหนึ่งก็รู้สึกว่าเสาวันนั้นสีขาวคงมีใครเอาผ้ามาคลุมก็มองอีกก็เห็นอีกแวบหนึ่งทีนี้ไม่ไหวก็เลยเอากระจกลงและตั้งใจดูว่าสีขาวๆที่เราเห็นนะคืออะไรก็คือทุกคนเห็นเหมือนกันเนาะไม่กูนั่งคุยคนเดียวแต่มาตั้งใจดูปุ๊บเป็นผู้หญิงอ่ะใส่ชุดสีขาวแต่ไม่เห็นรูปพรรณสันฐานเห็นแค่เป็นลางๆว่าเป็นผู้หญิงยืนอยู่อย่างนี้ตึ๊กรถไฟเราผ่านใช่ป่ะฟุ๊บไปอีก10 วิอ่ะประมาณ1 2 3อยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยมึงจนกูต้องปิดหน้าต่างอ่ะแล้วกูนอนไปเลยจนกว่าจะถึงอ่ะแล้วกูคิดในใจว่าอะไรก็ได้ขอเป็นเยลอดก็ยังดีทำไมอ่ะมันเป็นไปได้ว่าเขาอ่ะอาจจะตามมาเพื่อดูแลแต่ถ้าเป็นผีคนอื่นอ่ะไม่รู้ว่าเป็นใครมันหมายความว่ากูอ่ะจะต้องเห็นผีอีกกี่คนอ่ะกูก็เลยคิดว่าขอให้เป็นเยลอดตามมาดูแลโอเคเช้าวันใหม่ถึงเข้าที่พักนู่นนี่นั่นก็ไปเล่นบานาน่าโบ๊ทปุ๊บทุกคนหล่นเตสกีอ่ะวนอ้อมทุกคนน่ะอยู่นอกเชือกกูอ่ะอยู่ข้างในเชือกเอ้าทำไมเตสกีก็ดึงแล้วกูอ่ะไม่เมาคนเดียวเว้ยแล้วกูก็เลยเอามือกันอย่างนี้แล้วเชือกอ่ะก็ขูดเนื้อตรงนี้ออกไปหมดเลยนี่คือสาเหตุที่ต้องสักตรงนี้เพราะมีแผลเป็นตรงนี้หรอขูดเนื้อก็ออกไปเลยเว้ยเกือบตายเสร็จกูก็คิดว่าโอเคทุกอย่างไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันกูคิดแบบนี้เวลาผ่านไปประมาณ 5-6 ปีก็คิดว่าไม่เจอแล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนั่งอยู่หลังร้านเหล้าอยู่ใต้ต้นหูกวางมีลูกหูกวางอ่ะหล่น1 อันแต่เป็นแนวนอนแบบนี้เป็นแนวนอนเหมือนคนเฟี้ยงมาปุ้งมาโดนบังโกนมอเตอร์ไซค์จนแตกแปลว่ามันต้องแรงมากแล้วกูก็หันไปไม่มีคนมีกูอยู่คนเดียวเท่านั้นมีศาลตายายอยู่ใต้ต้นหูกวางตรงนู้นกูคิดในใจว่าคงเป็นเขาเอาอีกแล้วหรอไม่อยากเจอแบบนี้เลยก็เลยไปเอารถแล้วก็จะกลับบ้านขับโผล่มาจากหน้าปากซอยนิดเดียวรถชนเท่ากับเขามาเตือนป่ะเวลาที่เจอทุกครั้งจะมีอุบัติเหตุและทุกครั้งก็จะไม่เป็นอะไรกูก็เลยคิดว่าโอเคอย่างน้อยอ่ะก็คงเป็นยายรอดที่แบบคงเป็นยายรอดที่มาดูแลมาเตือนกูก็เลยโล่งอกหน่อยว่ากูคงไม่เห็นผีตัวอื่นแล้วจนผ่านไปก็ไม่เคยเห็นอีกเลยมีนิดหน่อยแต่ก็แบบพยายามหลอกตัวเองแล้วข้ามไปไม่หาคำตอบแล้วก็ปล่อยผ่านไปจนล่าสุดที่ฉันไปนอนณที่แห่งหนึ่งไม่บอกดีกว่าว่าที่ไหนยายออมกับยายเบสก็ไปหาฉันก็นั่งกันอยู่3 คนก็คุยเมามอยมีเสียงคนเคาะประตูก็ฉันเป็นคนที่ปากไวคือปกติถ้ามีคนมาเคาะฉันก็จะชอบพูดทักทายฉันก็เลยบอกว่าเข้ามาเลยจ้าเสร็จทุกอย่างก็เงียบไปเป็นอ๋อแบบบิวมึงทำอย่างนั้นทำไมอ่ะกูยังบอกมึงมีคนมาเคาะไงก็ต้องให้เขาเข้ามาปะเสร็จก็ช็อตไปพักหนึ่งแล้วก็คิดในใจว่าแล้วก็มองประตูก่อนว่าจะมีคนเข้าไหมอันนี้เนี่ยมีพยานอันนี้เรื่องจริงอ่ะซึ่งจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่วิจารณญาณแต่ว่าอันเนี้ยมีพยานคือเพื่อนอยู่เสร็จก็ไม่มีใครเข้ามาก็คิดในใจว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่ปากอะพูดไปแล้วว่าเชิญเลยจ้าใจเสียไหมตอนนั้นใจเสียไหมไม่เสียหรอกเพราะมันยังไม่เจออะไรไงแต่คิดว่าแบบใช่ไหมน่าพูดเลยว่ะไม่กูคิดในใจว่าคงเป็นคนมาเคาะจริงแล้วแต่ว่าเขาเห็นว่าเราอยู่เยอะหลายคนก็เลยไม่เข้ามาเสร็จก็ไม่เป็นอะไรเพื่อนก็กลับไปก็นอนปกติหาขนมกินนอนรู้สึกตัวอีกทีอ่ะมีคนมาทำอย่างเงี้ยอันนี้ฉันนะไม่ใช่เสียงคนวัยรุ่นแน่นอนไม่ใช่เสียงเด็กไม่ใช่เสียงคนวัยรุ่นแต่คนมีอายุยังไงก็ไม่แยกไม่ออกแต่น่าจะเป็นผู้หญิงเพราะเสียงไม่ได้ใหญ่
แน่แล้วมีลมอ่ะโดนกระหม่อมจนตื่นลืมตาขึ้นมาปุ๊บหันไปดูนาฬิกาเป็นเวลาตีสามตรงแบบเข็มตรงแบบเนี้ยไม่มีวินาทีเอียงอะไรเงี้ยซึ่งเวลาตีสามเป็นอันรู้กันว่ามันเป็นเวลาแบบใช่คอนเน็กฉันก็เลยมั่นใจแล้วแน่ๆว่าอ๋อสิ่งเนี้ยก็คือสิ่งที่ฉันเชิญเข้ามาแต่พอดีว่ามันอ่ะเป็นแค่เสียงไม่เห็นถึงรูปร่างก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเยลอดอ่ะมาตามดูแลหรือจะเป็นณที่ตรงนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้เจอบ่อยมากอันนี้คือส่วนหนึ่งนะมึงเล่าขาดไปที่อากงปะที่จะไปเที่ยวแล้วปิดโอ้โก่งสุดยอดหูนี้อันนี้อีกตนหนึ่งกูให้เลย ตอนนั้นน่ะฉันอยู่ในช่วงติดเที่ยวมากๆหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก่งตายฉันก็เลยแบบว่าเวลาจะเสร็จจากงานสวดอ่ะจะต้องไปเที่ยวต่อกับเพื่อนทุกคืนสมมติสวดงาน5 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม2 ทุ่มถึงตี3เนี่ยก็คือไปเที่ยวแล้วค่อยนอนแล้วตื่นมางานศพใหม่แล้ววันนั้นอ่ะวันรุ่งขึ้นคือวันเผาอีกวันหนึ่งอ่ะทุกคนจะต้องไปตั้งแต่เช้าทีนี้ก็เลยบอกให้เพื่อนอ่ะจอดรถรอหน้าบ้านแล้วตัวเองอ่ะจะเข้าไปเก็บของที่บ้านอ่ะจะเป็นบ้านไม้แล้วเป็นประตูปิดอย่างนี้แล้วเป็นกรขัดขึ้นไปถึงจะเป็นการล็อกออกไม่ได้ฉันก็เก็บของเสร็จพูดในใจนั่นแหละว่าจะกลับมาให้ทันนะพรุ่งนี้ตอนเช้าก็แบบเที่ยวเสร็จสักตี 4ถึงนี่ก็6 โมงก็แบบเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวไปเลยก็แบบคุยคนเดียวเดี๋ยวดูนี่นั่นประตูแล้วก็แบบกำลังจะเปิดปุ๊บกรที่มันเคยอยู่ข้างล่างอ่ะมันขัดขึ้นเองอ่ะปึ๊กมึงมันขัดขึ้นเองแบบชั่วโมงนั้นอ่ะกูรู้ทันทีเลยว่าเขาไม่อยากให้กูไปเพราะว่าก่อนที่เขาจะเสียกูค่อนข้างจะเป็นเด็กดื้อสำหรับเขาแล้วกูกับเขาไม่ค่อยลงรอยกันสิ่งเดียวที่เขาอาจจะได้เจอกูณตอนเนี้ยคืองานวันเนี้ยอาจจะเป็นวันสุดท้ายนึกออกเข้าใจเขาเลยไม่อยากให้ไปเว้ยแต่ณตอนนั้นอ่ะกูคิดอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะไปใช่ดึงกรลงแล้ววิ่งออกไปเลยให้ไวที่สุดแล้วกูก็ไม่มานอนบ้านอีกเลยประมาณปีนึงอ่ะกูไม่มาเหยียบเลยเพราะกูกลัวกงเพราะว่ารูปกงอ่ะกูไม่สามารถเห็นได้ตอนแรกๆอ่ะเพราะกูหลอนกับสิ่งที่เขาขัดก่อนนะกูมั่นใจว่าเป็นเขายังไงก็ไม่ใช่คนอื่นอ่ะอยู่แล้วแหละอยู่แล้วเลยอ่ะก็เลยแบบไม่เหยียบบ้านตัวเองไปปีนึงเพราะว่ากลัวกงมากๆแล้วยังเคยเจอกงแบบอีกไหมอีกอันนึงคือลุงตัวเองใช่ที่งานศพลุงตัวเองตายแล้วลุงอ่ะมีลูกสาวอ่ะเหมือนจะเป็นทอมเพราะเหมือนเห็นเราอ่ะแล้วเหมือนเป็นไอดอลเด็กพอมันเริ่มโตมันก็จะมันติดแจเราไปนั่งงานศพมันก็มานั่งข้างกูซึ่งศาลาต่างจังหวัดอ่ะมันเล็กพอคนล้นอ่ะก็ต้องมานั่งชานศาลาข้างนอกซึ่งก็จะเห็นทัศนียภาพวัดข้างนอกก็นั่งมีพ่อกูหลานกูนั่งสวดนั่งอยู่เนี่ยก็ปกติรู้สึกก็มีคนมองข้างบนแต่ไม่รู้ว่าจุดไหนแค่รู้สึกว่ามีคนมองเวลาที่เราก็ปลอบใจตัวเองว่าอย่าไปสารแนเลยเพราะว่าเราอ่ะก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราเงยขึ้นไปอ่ะแล้วมันมีอะไรอ่ะมันจะไม่คุ้มแล้วเราเนี่ยแหละจะรับไม่ได้ก็บอกกับตัวเองมันจะไม่คุ้มแล้วมันจะไม่คุ้มนั่งรู้สึกทนไม่ไหวมันต้องมองอ่ะมันต้องแบบกูขอรู้หน่อยเหอะอย่างน้อยว่ามึงเป็นใครเงยขึ้นไปปุ๊บเจอลุงตัวเองอ่ะอันนี้คือขอบศาลาจัวศาลาหลังคามันจะสโลปมาอย่างนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขายืนอยู่ตรงที่สโลปตรงเนี้ยยืนเป็นโอ้ยคนลุกยืนเป็นตัวตนแต่ไม่ได้ชัดแจ๋วแบบเห็ดดีเป็นลางแต่รู้ว่าเนี่ยคือลักษณะของลุงเราแต่สิ่งที่เห็นชัดคือลูกตาหันไปเนี่ยปึ้งเขามองผ่านกูไปอย่างนี้แล้วมามองที่ลูกเขาที่นั่งอยู่ข้างกูก็เลยหลับตาแล้วกูบอกพ่อกูกลับบ้านเดี๋ยวนี้กูก็กลับเลยเว้ยแล้วกูมาทบทวนเหตุการณ์ตัวเองว่ากูรู้สึกยังไงกับการเห็นครั้งนี้เว้ยกูรู้สึกว่ากูไม่โอเคเพราะมันคือคนรู้จักเพราะว่ากลัวว่าเขาอะจะรู้ว่ากูเห็นเขามันเป็นคนรู้จักอะมึงเข้าใจปะเขารู้ว่าเราใช้ชีวิตยังไงเขารู้ว่าเราอะเป็นใครเขาจะตามเราได้ง่ายกว่าคนไม่รู้จักในความคิดกูในความคิดว่าเขาอะจะตามกูได้ง่ายกว่าคนรู้จักกูเลยไม่โอเคหลังจากนั้นอะแม้แต่ญาติฝั่งพ่อเนี่ยไม่ว่าใครจะตายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเลี่ยงจะไม่ไปงานศพเหรอใช่เพราะไม่อยากเห็นใช่ไหมตั้งแต่เกิดมาไปงานศพคนนับครั้งได้หรอสังเกตป่ะกูไม่เคยไปงานศพใครใช่ตั้งแต่วันนั้นที่เจอล่าสุดอะเหรอล่าสุดอะไม่มีแล้วนะไม่เจอแม่เพิ่งผ่านไปเดือนเดียวเพื่อนอุ๊ยถ้าเป็นที่อยู่ประจำอ่ะอย่างห้องที่อยู่อ่ะไม่เคยเจอแม้แต่กอกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเจอเลยแต่บ้านตัวเองอ่ะไม่อยู่ตั้งแต่อายุ13อ่ะเพราะว่าคนอื่นอ่ะก็เจอคนละแบบคนอื่นก็เจอที่บ้านเหรอใช่แม่เจออีกแบบนึงน้าเพนเจออีกแบบนึงพ่อเจอดึงผ้าห่ม
ดึงออกมาเลยลงมาเลยอ่ะพ่อกูเขาเป็นแบบกูชอบปลอบใจตัวเองแต่นั่นอ่ะลุกขึ้นมานั่งดูอย่างนี้แล้วก็ดึงลงไปอย่างเงี้ยเลยต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาซึ่งกูอ่ะเรียนหนังสือเข้าใจป่ะกูเลยไม่เข้าใจว่าสิ่งเนี้ยวิทยาศาสตร์ทำไมมันถึงมันไม่พิสูจน์ไม่ได้แล้วทำไมเราถึงต้องเชื่อในทุกครั้งอ่ะที่เห็นหรือมีเหตุการณ์แบบเนี้ยก็เถียงกับตัวเองตลอดว่าทำไมต้องเชื่อแต่มันต้องเชื่อจริงๆเว้ยเพราะแม่งแบบมึงมันจริงๆอ่ะกูให้เลยเรื่องเนี้ยปกติกูต้องใช้เหตุผลมากๆกว่ากูจะเชื่อเรื่องอะไรสักเรื่องนึงอ่ะแต่กูบอกเลยว่าผีมีจริงเรื่องอะไรก็ได้แต่ผีมีจริงเนี่ยทุกคนลองไปฟังดูแล้วเนี่ยคือเรื่องจริงจากประสบการณ์จริงของวิวนี่แค่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะน่าก็คอมเมนต์เลทมาดีกว่าเต็ม10เรื่องไหนน่ากลัวสุดให้คะแนนรีวิวเท่าไหร่ลองให้คะแนนเรื่องไหนน่ากลัวสุดพูดจะขนลุกขนลุกอุ้ยนี่ยังไม่อะไรกูว่าตกใจอยู่ดีก็อุ้ยขึ้นมาเนี่ยก็ถึงบอกถ้าใครอยากฟังอีกก็คอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่โอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ